ใครที่เลี้ยงขนนกขาวแล้วมีขนดำลักษณะนี้ลองสังเกตในขนเขาดูนะคะอาจจะมีฝักหลงเหลืออยู่เพราะบางทีน้องก็ไม่ได้แทงออกมาทุกฝักเล่นซ่อนแอบอยู่เราต้องค้นหาน้องนิดนึงนะคะ